สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมาติดประตูนะครับประตูเลื่อนชุดประตูเลื่อนนะครับจากตามเว็บ Lazada เลยนะครับตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับติดยังไงทำยังไงตามผมมาเลยครับเขาจะมาเป็นชุดสำเร็จมาอันดับแรกก็วัดหารูก่อนนะครับหาตำแหน่งที่จะเจาะดูขาเนี่ยครับทาบเอานะครับเว้นระยะห่างจากตรงลูกล้อนะครับห่างสักประมาณ2นิ้ว3นิ้วก็ได้ครับสว่านไม่คมนะครับเจาะไปก็ควันขึ้นเลยเนี่ยครับพอสว่านคมไปรับมาแล้วก็ปื้ดเดียวนะครับเจาะเสร็จแล้วก็ใส่น็อตเลยครับง่ายติดง่ายมากเลยนะครับเหมือนเขาจะมีชุดสำเร็จมาให้พร้อมเลยนะครับนี่นะครับผมวัดระยะห่างไว้ประมาณสัก3 นิ้วนะครับ2 นิ้ว3 นิ้วนะครับแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแล้วแต่ประตูด้วยนะครับประตูกับระยะวงกบนะครับระยะวงกบที่เขาเว้นไว้ให้ช่างเว้นไว้ให้นะครับว่าพอดีกับตัวประตูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับต้องขยับขึ้นลงเอาตัวตามสภาพนะครับแล้วก็เจาะใส่ขา2 อันนะครับขาแขวนมันนะครับเนี่ยนะครับเคล็ดลับอีกอย่างก็คือว่าจะต้องหันด้านที่เป็นตะขอนะครับออกด้านนอกจากนั้นรางนะครับชุดรางเนี่ยจะเป็นเหล็กเหล็กเป็นชิ้นมานะครับชิ้นหนึ่งประมาณฟุตหนึ่งนะครับแล้วเราก็มาต่อเลยครับยึดโดยน็อตนะครับไอ้ที่ผมวัดนี้คือวัดหาตำแหน่งรูนะครับหาตำแหน่งรูที่จะจุดเจาะมันนะครับเจาะผนังปูนนะครับแล้วพอเราวัดตำแหน่งได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปเจาะปูนกันเลยครับเจาะปูนเนี่ยใช้ปุ๊กเขาก็แถมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็หาดอกสวอนที่เท่ากับปุ๊กนะครับแล้วก็มาเจาะเลยนะครับเจาะเสร็จก็ใส่ปุ๊กเลยครับปุ๊กที่เขาแถมมาให้นะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายึดตัวแรกก่อนเลยนะครับตัวแรกมันจะไม่มีขาต่อนะครับจะเป็นห่วงกลมเลยนะครับก็ยิงก็เลยครับเขาจะให้มาเป็นน็อตนะครับแล้วก็เป็นขามาคือถ้ามีสว่านไฟฟ้านะครับก็จะสบายหน่อยนะครับสามารถขันได้เลยถ้าไม่มีก็ใช้บล็อกแก่ก็ได้ครับแต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงถ้าบล็อกยิงมีก็จะสะดวกนะครับก็คือมันสะดวกตรงไหนมันสามารถทำงานมือเดียวได้นะครับมือหนึ่งจับอีกมือหนึ่งยิงเนี่ยครับยิงไปเลยครับปืดยิงจนครบทุกตัวนะครับก็ให้มากี่ตัวก็ใส่เท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าระยะห่างของประตูเนี่ยเดี๋ยวมันมีตัวล็อกกั้นไว้ให้นะครับก็ค่อยๆยิงนะครับทีละตัวนะครับตรงนี้นะครับจับระดับน้ำด้วยนะครับว่าจะให้ประตูเนี่ยปกติไหลไปทางไหนนะครับผมกล่าวว่าคิดไว้ว่าจะไหลไปทางฝั่งเปิดนะครับก็คือว่าไหลฝั่งเปิดนิดๆนะครับก็คือมันจะเปิดไปเองถ้าประตูอยู่นิ่งๆมันจะเปิดออกเองหรือใครจะไว้ฝั่งปิดก็ได้ครับสะดวกฝั่งไหนฝั่งนั้นแหละครับจริงๆผมพลาดไปนิดนึงถ้าไว้ฝั่งปิดจะดีกว่านะครับประตูคือมันปิดเองแต่ทีนี้คิดว่ามันเปิดรับลมรับเริ่มอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งคอยปิดอยู่คอยเปิดคอยนั่นอยู่นะครับคอยหาอะไรกั้นอยู่ก็เลยไว้ฝั่งเปิดนะครับมันจะเอียงไปฝั่งเปิดนิดนึงเวลาใส่ก็ยกเข้าอย่างนี้เลยครับยกง่ายๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักประตูประตูหนักไม่หนักนะครับเสร็จแล้วอีกอย่างนะครับต้องใส่กันข้างล่างด้วยนะครับกันไม่ให้มันโยกเนี่ยนะครับเนี่ยครับเสร็จสับเบ็ดเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็ลิงก์ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับขอบคุณครับ